ของฝนฟ้ากันบ้างนะครับจะมีพายุอีกลูกหนึ่งแล้วครับที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยของเรานะครับพายุลูกนี้มีชื่อว่าเอตาวจะขึ้นฝั่งเวียดนามในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะส่งผลให้ประเทศไทยในพื้นที่แถบอีสานตะวันออกเนี่ยนะครับมีฝนตกหนักดังนั้นประชาชนต้องเตรียมพร้อมรับมือกันเลยล่ะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเรื่องพายุโซนร้อนเอตาวมีความเร็วลมสูงสุด65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนใต้ในช่วงวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายน 2563 หลังจากนั้นนะครับมันก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ depression แล้วก็กลายมาเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศกัมพูชาทั้งนี้จะส่งผลให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกของไทยมีฝนตกนะครับเล็กน้อยถึงปานกลางรวมไปถึงมีลมแรงด้วยในวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายนจึงขอให้เกษตรกรบริเวณดังกล่าวเตรียมความพร้อมป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรของท่านเอาไว้ด้วยนะครับนอกจากนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็รายงานสภาพอากาศบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งมาจากจีนครับแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะครับแบบนี้เองจะทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีอากาศเย็นและก็มีลมแรงส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูมีอากาศหนาวขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดูแลสุขภาพกันด้วยเนื่องจากว่าอากาศช่วงนี้เย็นแล้วก็เปลี่ยนแปลงลงบ่อยนะครับส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับมีอากาศเย็นกับมีลมแรงเหมือนกันอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียสนะครับช่วงนี้หลายคนก็เห็นคอมเมนต์กันเข้ามาใน Facebook ว่าเริ่มแล้วมีลมหนาวมาปะทะกายตอนเช้าๆแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงครับทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางแล้วก็จะมีคลื่นสูงนะครับประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับมากกว่า2เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยทั้งนี้ขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะครับหรือว่าถ้าอยากจะสอบถามข้อมูลเนี่ยก็ยกหูโทรศัพท์โทรไปได้เลยนะครับที่สายด่วนพยากรณ์อากาศ1182โทรไปได้ตลอด24ชั่วโมงเลยครับ